วันนี้นะครับเราก็จะมาดูตัวปั๊มลมนะครับตัวนี้ก็เป็นปั๊มลมแอตลาสนะครับเป็นตัวนี้นะครับของเราก็ได้ทำการเปลี่ยนหน้าจอไปแล้วนะครับ แล้วก็อาการเดิมนะครับขา15นะครับมันไม่ยอมทำงานนะแล้วมันมีอาการขึ้นมาอีกทีนึงนะครับทางลูกค้าเขาก็วัดไฟแล้วนะครับว่าขา15มันมีไฟออกมานะครับเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวหน้าจอใหม่เลยนะครับเดี๋ยวเราปิดเครื่องก่อนนะฮะปิดเครื่องนะครับวันนี้เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าอาการจะเป็นยังไงนี่นะครับก็มีขา15นะครับมันไม่ยอมออนนะครับก็คือจะเป็นไฟของตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งตัวรีเลย์นะครับเข้ามาบริเวณนี้นะครับติดตั้งแล้วก็เอาขา15นะครับไปสั่งนะครับตัวนี้เอามาสั่งคอยรีเลย์นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังไปอีกก็พอดีว่าตรงนี้เขาวัดไฟแล้วไฟมันไม่ยอมออกมานะครับมันก็เลยทำให้ตัวเครื่องนะครับไม่ยอมโหลดลมนะครับลมก็ไม่มีใช้นะครับนี้เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนหน้าจอไปเลยนะครับตัวนี้นะฮะเป็นรีเลย์นะครับก็จะเป็นคอย24 VAC นะครับแล้วก็มีหน้าจอนะครับตัวใหม่เป็นหน้าจอ MEM 880นะครับตัวนี้ก็เป็นหน้าจอใหม่นะครับแล้วเราก็จะใส่แทนกับตัวหน้าจอตัวนี้เลยนะครับเป็นรุ่นเดียวกันนี่นะครับอันนี้ปิดไฟเรียบร้อยนะครับหน้าจอปิดไฟเรียบร้อยนะครับหน้าจอก็ไม่มีไฟเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ถอดแผงตรงจอนี้ออกนะครับก่อนอื่นเราก็มาเริ่มถอดจอนะครับชุดนี้นะครับออกไปเดี๋ยวเราก็มาขันด้านนอกนะครับสายจะสะดวกกว่านะครับลุยเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่ครับนี้เราก็ถอดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่หน้าจอตัวใหม่นะครับใส่เข้าไปแทนนะครับเพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวเราก็เคลมให้กับทางลูกค้าไปเลยนะครับของผมนะครับเรื่องการเคลมนะครับถ้าเป็นลูกค้าผมจะรู้กันดีนะครับเรื่องการเคลมผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับถ้ามันอยู่ในเงื่อนไขนะครับก็ซ็อกเก็ตนะครับถอดมาเบอร์ไหนก็ใส่เดิมนะครับโอเคใส่เสร็จแล้วเราก็ย้ำน็อตนะครับนี้เดี๋ยวฝั่งนี้เรามาย้ำข้างในนะฮะอันนี้ก็ย้ำด้านในจะสะดวกกว่าขา15นะครับจะเป็นขาโหลดนะครับสั่งซอยหน่อยนี่เรียบร้อยใส่ขานี่กลับไปเหมือนเดิมโอเคย้ำแล้วเรียบร้อยนะครับนี่นะครับย้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนหน้าจอไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าจอเก่าตัวนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวรีเลย์นะครับก็รีเลย์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะใส่ที่รางรีเลย์ตัวนี้ได้เลยนะครับนี่ก็ติดตั้งไว้แบบนี้นี่เลยนี่นะครับรีเลย์ก็ดึงออกมาได้เลยขานะครับ13 14นะครับเป็นขา13 14ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นไฟที่มาจากขา15นะครับกับ0นะครับอันนี้นะครับ เราก็จะเอาออกมาที่ตัวนี้ก่อนนะครับและขาตัวนี้เราจะไปสั่ง
โซยนอยด์นะครับเราจะถอดออกนะครับเพื่อมาต่อที่ตรงนี้นะครับเพื่อมาต่อที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็จะถอดออกเข้ามาที่ให้มาจ่ายที่คอยก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มีตัวนี้เราใส่รีเลย์เพิ่มไปนะครับ เดี๋ยวเวลาเครื่องทำงานนะครับ ตัวไฟที่รีเลย์ก็จะขึ้นนะครับนี่นะครับเครื่องออนนะฮะโหลดแล้วนะครับอันโหลดแล้วนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนตัวจอนะครับเปลี่ยนจอแล้วก็มีเปลี่ยนใส่ดีเลย์เพิ่มไปนะครับนี่ครับตัวจอตัวนี้ก็จอตัวเก่านะครับวันนี้ก็จบไปนะครับกับการซ่อมหน้างานนะครับกับการเปลี่ยนจอNEM 880นะครับแล้วก็ใส่ดีเลย์ชุดโซยนอยหัวโหลดนะครับให้กับตัวปั๊มลม Atlas TA37 นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวเดินทางกลับออฟฟิศกันนะครับนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเอาละครับเรามาสรุปอาการของเครื่องปั๊มลมตัวนี้กันครับอย่างแรกเลยเครื่องปั๊มลมตัวนี้เกิดอาการที่ว่าหน้าจอไม่สั่งให้เครื่องโหลดลมหรือไม่ทำลมนั่นเองนะครับเมื่อตรวจเช็คแล้วพบว่าขาที่15ของหน้าจอไม่ยอมจ่ายไฟออกมาจึงทำให้เครื่องไม่สามารถโหลดลมได้นั่นเองครับทางผมก็ได้ทำการแก้ไขโดยการเปลี่ยนหน้าจอและติดตั้งรีเลย์ภายนอกเพิ่มเพื่อให้สามารถทนกำลังไฟได้มากขึ้นเพราะว่าเครื่องนี้ผมได้เพิ่มโซลินอยด์เข้าไป2ตัวที่ชุดหัวอะโหลดด้วยวาล์วนะครับมีโซลินอยด์ NO และ NC จึงทำให้มีกำลังวัตต์มากขึ้นจึงอาจจะส่งผลเสียให้กับรีเลย์ที่อยู่ภายในหน้าจอนะครับทีนี้หน้าจอก็เลยไม่จ่ายไฟมาที่ขาที่15ก็ทำให้เครื่องไม่สามารถทำงานได้นะครับเมื่อได้เปลี่ยนหน้าจอและเพิ่มรีเลย์เครื่องก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับโอเคครับจบลงไปแล้วนะครับกับงานซ่อมหน้างานวันนี้เราก็มาเปลี่ยนหน้าจอพร้อมติดตั้งรีเลย์งานนี้ผมเคลมให้กับทางลูกค้าครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเรื่องเคลมถ้าเป็นลูกค้าผมนะครับจะรู้กันดีว่าการเคลมของผมเป็นอย่างไรนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Mac Hi4 ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ